Okay. Sing Rock Guru สวัสดีครับผมฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะครับสำหรับเพลงร็อกนะครับที่ฤทธิ์อยากแนะนำนะครับก็คือเพลงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะครับของวง Crescendo นะครับเพลงนี้แบบว่าประกอบละครเนาะแล้วก็แบบเพราะมากเลยนะครับความหมายดีนะครับแล้วก็ติดชาร์ตอันดับหนึ่งนะครับแบบนานหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับหลายๆคนน่าจะติดหูกันนะครับฤทธิ์ก็ชอบมากเลย Okay. Sing Rock Guru